ก็จะมีขั้นตอนการวัดจำนวนครั้งของการตอกหรือที่เรียกว่าโบว์เคาท์สวัสดีครับวันนี้พี่ช่างเบนจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของการตอกเสาเข็มนะครับทั้งการตอกเสาเข็มบนบกโดยใช้ปั้นจันบกและการตอกเสาเข็มในทะเลหรือในแม่น้ำโดยใช้โป๊ะตอกเสาเข็มนะครับขั้นตอนในการตอกเสาเข็มจะมีทั้งสิ้นหลักๆอยู่4ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1ขั้นตอน positioning หรือขั้นตอนในการให้ตำแหน่งเสาเข็มกำหนดตำแหน่งเสาเข็มและการขยับโป๊ะปั้นจันหรือปั้นจันบกเข้าตำแหน่งขั้นตอนที่2 lifting หรือขั้นตอนการยกเสาเข็มจากโป๊ะบรรทุกหรือจากตำแหน่งที่วางเข็มที่อยู่หน้าปั้นจันบกขึ้นไปจากแนวราบบนพื้นโป๊ะหรือพื้นดินเพื่อยกเป็นแนวตั้งแล้วก็เอาไปไว้บนหน้าตะเกียบหรือมือเสือของปั้นจันบกนะครับขั้นตอนที่3 pitching เป็นขั้นตอนในการปล่อยเสาเข็มลงด้วยน้ำหนักตัวเองและหลังจากเอาเข็มลงแล้วก็จะเอาตุ้มเทิร์นอยู่บนหัวเข็มนะครับแล้วก็ให้น้ำหนักของตุ้มกดเสาเข็มลงขั้นตอนที่4 striking คือขั้นตอนการยกลูกตุ้มเพื่อปล่อยน้ำหนักลงบนหัวเข็มซ้ำๆกันจนกระทั่งได้ค่าระดับหรือได้ค่า last tempo เพื่อให้เสาเข็มรับน้ำหนักได้ตามที่ออกแบบไว้นะครับในส่วนของขั้นตอนที่1หรือ positioning จะเริ่มโดยการทำ shop drawing เสนอผู้ควบคุมงานในการอนุมัติตำแหน่งการตอกเสาเข็มขั้นตอนการดำเนินการต่างๆรวมถึงเอกสารในการทำหมุดควบคุมรายการคำนวณโบว์เคาท์หรือ last tempo และค่าระดับ pie tip หรือระดับปลายของเสาเข็มเพื่อให้ทราบว่าจะต้องหยุดตอกเสาเข็มเมื่อไหร่ในส่วนของการตอกเสาเข็มในการก่อสร้างท่าเรือพี่เบนจะยึดเอาแนวปะทะนะครับหรือแนวด้านหน้าของ Berthing Dolphin เป็นสำคัญเนื่องจากการจอดเรือแนวของ Berthing Dolphin มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขนานและแนบชิดติดกับเรือนะครับจากนั้นพี่เบนก็จะกำหนดให้มีจุด2จุดนะครับเป็นเบสไลน์อยู่บนชายหาดหรือชายฝั่งนะครับซึ่งตรงจุดนี้จะมีทริคนิดนึงนะครับในการที่จะควบคุมงานตอกเสาเข็มเพราะว่าจุด2จุดบนเบสไลน์ควรจะเป็นส่วนหนึ่งของวงรอบแทรเวิร์ดนะครับเพื่อเวลาที่จะทำการตรวจสอบนะครับในรายอาทิตย์ในรายเดือนรายไตรมาสหรือว่าตลอดทั้งโครงการก็จะสามารถตรวจเช็คความถูกต้องของหมุดควบคุมนะครับว่ามันมีความคลาดเคลื่อนมีการขยับหรือยังเชื่อถือได้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดทางด้านงานสำรวจหรืองานทางวิศวกรรมหรือไม่นะครับเมื่อกำหนดเบสไลน์แล้วพี่ช่างเบนก็จะกำหนดแนว construction line นะครับซึ่งโดยปกติทั่วไปจะให้ง่ายก็ควรหาที่สามารถตั้งกล้องให้เป็นระบบพิกัดฉากได้นะครับเพื่อที่จะลดการผิดพลาดในการเปิดมุมหรือเปิดกล้องนะครับในการตอกเข็มในทะเลหรือในแม่น้ำโดยใช้โป๊ะตอกเสาเข็มก็จะมีความแตกต่างจากการตอกเสาเข็มบนบกนะครับคือจะต้องมีการนำเอาปั้นจันบกไปประกอบยึดล็อกเข้ากับตัวโป๊ะหรือตัวแพนะครับแล้วจะต้องมีการเสริมความแข็งแรงให้ยึดกับโป๊ะให้ได้อย่างมั่นคงนะครับโป๊ะบางลำก็จะมีการออกแบบให้สามารถคว่ำหน้าหรือหงายหลังได้นะครับก็จะมีประโยชน์ในการตอกเสาเข็มที่เป็นเสาเข็มเอียงนะครับและจะมีโป๊ะเครนในการช่วยยกเสาเข็มหรือป้อนเสาเข็มให้กับโป๊ะตอกอีกด้วยลูกตุ้มที่ใช้ในการตอกเสาเข็มในแม่น้ำกับทะเลส่วนใหญ่จะเป็นลูกตุ้มขนาดใหญ่เพราะว่าเสาเข็มในทะเลที่สร้างท่าเรือหรือสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ในทะเลเข็มก็จะมีขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นลูกตุ้มหรือน้ำหนักของตุ้มก็จะมีขนาดใหญ่ตามไปด้วยนะครับโดยส่วนใหญ่น้ำหนักของตัวตุ้มหรือแรมเวทก็จะมีน้ำหนักประมาณ 30-70% ของน้ำหนักของเสาเข็มแต่เสาเข็มบางชนิดเช่นเสาเข็มเหล็กหรือชีทพายเหล็กหรือคอนกรีตชีทพายบางคนก็เรียก corrugated concrete sheet pile เราสามารถที่จะใช้ไวโบแฮมเมอร์นะครับในการสั่นเพื่อกดติดตั้งเสาเข็มชนิดนี้ได้ซึ่งก็จะมีขั้นตอนเพิ่มเข้ามาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับนอกจาก5ขั้นตอนแรกนอกจาก4ขั้นตอนแรกที่บอกไปแล้วก็คือจะต้องมีการทำ guiding นะครับก็คือทำโครงสร้างหรือว่า temporary platform เนี่ยเป็นโครงสร้างนั่งร้านชั่วคราวที่จะให้เสาเข็มสามารถติดตั้งนะครับหรือเอาเสาเข็มเสียบลงไปในโครงสร้างชั่วคราวตรงเนี้ยหลังจากนั้นก็ค่อยเอาตัวลูกตุ้มหรือไวโบนะครับมาติดตั้งหรือมาตอกต่อไปนะครับโป๊ะบรรทุกเสาเข็มเป็นเครื่องจักรทางน้ำอีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญมากในการก่อสร้าง
ต้องใช้ในการลำเลียงขนส่งเสาเข็มจากบนฝั่งหรือสต็อกยาร์ดนะครับไปให้โป๊ะตอกเสาเข็มที่ตอกอยู่กลางทะเลกลางแม่น้ำหรือว่าริมฝั่งขั้นตอนในการกำหนดตำแหน่งการตอกเข็มในทะเลโดยโป๊ะตอกเสาเข็มนั้นจะเริ่มจากการนำโป๊ะเข้ามาให้ใกล้กับตำแหน่งเสาเข็มให้มากที่สุดโดยอาจจะใช้เรือลากจูงในการลากหรือดันเข้ามาหรืออาจจะมีการใช้สมอนะฮะที่เราทิ้งไว้โดยปกติโป๊ะก็จะมีสมอ4จุดหรือ5จุดก็ได้ก็จะสามารถที่จะวิ้นตัวสมอให้มันขยับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเข้ากับตำแหน่งที่จะต้องตอกเสาเข็มหรือตำแหน่งของเสาเข็มได้นะครับในขณะเดียวกันก็จะมีการโหลดหรือยกเสาเข็มที่บริเวณยาร์ดกองเสาเข็มแล้วลำเลียงมาบริเวณหน้างานในตำแหน่งการตอกเสาเข็มขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอน lifting หรือการยกเสาเข็มขึ้นหน้าปั้นจันทร์ที่ติดตั้งอยู่กับโป๊ะหรือถ้าเป็นปั้นจันทร์บกก็ยกเข้ากับมือเสือของปั้นจันทร์บกนะครับขั้นตอนนี้จะต้องมีการกำหนดจุดยกให้ดีให้เป็นไปตามที่ผู้ออกแบบได้ออกแบบจุดยกเพื่อประโยชน์ในการลำเลียงขนส่งทางบกนะครับก็คือขั้นตอนนี้จะต้องกำหนดจุดยกดีๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นจุดยกเดียวกับจุดยกที่ใช้ในการลำเลียงขนส่งขึ้นรถแล้วก็เอามาส่งที่หน้างานแล้วก็จะต้องเป็นจุดที่ผู้ออกแบบได้ออกแบบไว้สำหรับยกเสาเข็มได้2ลักษณะนะครับถ้าเกิดพื้นที่กว้างแล้วก็โป๊ะเข้าด้านหน้าตัวโป๊ะตอกได้เลยตัวโป๊ะเสาเข็มสามารถเข้าหน้าโป๊ะตอกได้เลยก็จะใช้วิธีการยก2จุดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพื้นที่มันแคบไม่สามารถเอาโป๊ะเสาเข็มเข้าไปด้านหน้าโป๊ะตอกได้ก็จะใช้เหมือนวิธีบนบกครับก็คือจับหัวเดียวแล้วก็ลากอีกหัวหนึ่งปลายด้านหนึ่งก็จะอยู่บนโป๊ะหมุนตัวเสาเข็มนะครับเป็นแนวตั้งแล้วก็ค่อยเอาไปติดตั้งหรือยึดเข้ากับปั้นจันทร์น้ำนะครับหรือตัวมือเสือของตัวปั้นจันทร์บกนะครับตอนที่ยึดกับตัวปั้นจันทร์น้ำหรือมือเสือของปั้นจันทร์บกเราควรจะมีตัวเข็มขัดรัดถ้ามีเข็มขัดรัด1จุดหรือ2จุดก็จะทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นทีนี้เราไปดูการตอกเสาเข็มบนบกเปรียบเทียบกับการตอกเสาเข็มในน้ำนะครับว่าจริงๆแล้วมันแตกต่างกันอย่างไรแต่โดยภาพรวมคอนเซ็ปต์ทั้ง4ขั้นตอนมันก็จะเหมือนกันนะครับดูวิธีการตอกเสาเข็มนะครับการตอกเสาเข็มก็จะโดยการที่ลากนะครับเสาเข็มจากจุดที่วางกองไว้ให้นะครับโดยใช้สลิงคล้องกับจุดยกนะครับพอลากมาถึงตรงปั้นจันทร์เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการยกเสาเข็มแบบหัวเดียวขึ้นไปที่หน้าปั้นจันทร์เสาเข็มจะถูกยกนะครับลักษณะเป็นยกหัวเดียวนะครับจะเห็นว่าจุดที่สำคัญก็คือเวลาเราออกแบบการยกเสาเข็มขึ้นมาเนี่ยเราจะยกตรงจุดที่ห่างจากปลาย0.207 โดยประมาณนะครับแล้วก็ยก2หัวแต่ว่าเวลายกเสาเข็มเนี่ยช่วงแรกเราจะยกหัวเดียวแล้วก็พอยกจะขึ้นสู่เสาเข็มเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเหมือนเป็นวิธีการยกจุดที่ยึดก็จะเป็น2จุดนะครับคือจุดหนึ่งจะอยู่ที่จุดยกของการยกเสาเข็มขึ้นรถเวลาขนส่งแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ที่ตัวพื้นนะครับแล้วก็ลากเข้ามาที่ปั้นจันทร์ตรงนี้แรงหรือแรงดันก็จะน้อยลงแล้วก็ตั้งเป็นแนวตรงเข้าสู่ตัวปั้นจันทร์นะฮะตรงจุดนี้ต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดทำงานไม่เป็นเนี่ยวิธีการยกเนี่ยแล้วเข็มอัตราส่วนความชะลูดนะครับหรือว่ามันยาวมากๆเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้วิธียกที่ผิดก็จะมีลักษณะของเสาเข็มที่หักหรือแตกร้าวได้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าพิชชิ่งนะครับพิชชิ่งหรือการปล่อยเสาเข็มลงโดยปกติการปล่อยเสาเข็มลงเนี่ยโดยน้ำหนักของตัวมันเองหรือน้ำหนักตุ้มที่เทิร์นลงไปฮะเข็มมันก็จะลงไปบางทีก็แทบจะครึ่งต้นแล้วถ้าสภาพดินมันอ่อนมากๆเนี่ยแต่ก็จะต้องมีการจัดตัวตำแหน่งเสาเข็มให้ดีก่อนที่จะมีการปล่อยหรือพิชชิ่งเข็มลงดูนะครับการที่เอาเข็มลงไปเนี่ยก็จะลงไปด้วยตัวเองเป็นประมาณ1 เมตรถึง 2 เมตรละด้วยน้ำหนักของตัวเองแล้วก็พอเอาตัวลูกตุ้มนะครับเทิร์นลูกตุ้ม
ตุ้มเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมีลูกตุ้ม3 ตันลูกตุ้ม5 ตันตามขนาดที่เรากำหนดไว้ก็ต้องดูระยะการยกสโตรกของตัวลูกตุ้มด้วยนะครับก็จะลงไปค่อนข้างเยอะผ่านชั้นดินอ่อนนะครับเคาะ1 ทีลงไปเป็นเม็ดนะครับทีแรกก็จะมีขั้นตอนการวัดจำนวนครั้งของการตอกหรือที่เรียกว่าโบว์เคาท์จนกระทั่งถึงพายเข็มช่วงสุดท้ายที่เรียกว่าเช็คลาสเทนโบนะครับก็จะมีการกำหนดระยะความสูงของการตอกเสาเข็มลงไปในระหว่างการตอกนะครับก็จะต้องมีการควบคุมตำแหน่งของตัวเสาเข็มไปด้วยพร้อมๆกันพอได้ระดับเกือบที่จะตอกเสร็จก็จะมีการปลดสลิงที่เราใช้ยกเสาเข็มออกก็จะตอกไปจนถึงระดับที่หัวหมวกนะครับไปชนกับเข็มที่อยู่ข้างเคียงเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยก็จะต้องหยุดแล้วก็เอาตัวเหล็กส่งนะครับส่งลงไปเพราะว่าหัวหมวกตัวนี้มันติดนะติดแล้วไม่ลงแล้วการตอกเสาเข็มนะครับที่ต่อเนื่องกันตอกมาจนถึงระดับที่เข็มมันไม่สามารถที่จะตอกลงไปได้ก็จะมีการใช้ตัวเหล็กส่งนะครับตอกลงไปจากวิดีโอที่เห็นจะเป็นการตอกเสาเข็มในทะเลนะครับที่เห็นเนี่ยเป็นการตอกเสาเข็มโดยลูกตุ้มดีเซลแฮมเมอร์ลูกตุ้มที่พี่ช่างเบนเคยใช้ในทะเลก็จะมี3 แบบนะครับเป็นดอกแฮมเมอร์ธรรมดาที่เห็นกันทั่วไปลูกตุ้มไฮดรอลิกแฮมเมอร์แล้วก็ลูกตุ้มดีเซลแฮมเมอร์นะครับลูกตุ้มไอน้ำที่เบนไม่เคยเห็นไม่เคยใช้ครับเอาไว้วันหลังจะทำคลิปเรื่องความรู้เรื่องของเครื่องจักรแล้วก็เครื่องมือในการตอกเข็มหรือการทำงานในทะเลนะครับแล้วจะนำมาเล่าให้ฟังในทีหลังนะครับมาถึงตรงนี้จะมีคำถามอยู่ว่าจะหยุดตอกเสาเข็มเมื่อไหร่พี่ช่างเบนขอบอกว่าให้หยุดเมื่อได้ระดับพายทิพย์หรือเมื่อปลายเสาเข็มตั้งอยู่บนชั้นดินหรือความลึกที่ระบุไว้ตามแบบหรืออาจจะหยุดเสาเข็มเมื่อโบว์เคาท์หรือค่าลาสเทนโบได้ตามข้อกำหนดก็อาจจะมีการต่อไปอีกสัก10-20 ครั้งนะครับหรือถ้าเกือบถึงพายทิพย์แล้วก็ตอกให้มันได้ถึงพายทิพย์ไปเลยนะครับทั้งนี้จะต้องมีการตรวจสอบสภาพเสาเข็มในทุกขั้นตอนการตอกเข็มนะครับว่าหัวเข็มมันมีการแตกระเบิดหรือไม่เพราะว่ามันถูกแรงกระแทกค่อนข้างบ่อยซ้ำกันนะครับบางเข็มบางต้นเป็น100 ครั้งเนี่ยหัวเสาเข็มมันก็มีตัวลวดนะครับตัวที่เป็นเหล็กปอกนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดระเบิดขึ้นได้นะครับหรือถ้ามีรอยแตกขึ้นที่บริเวณเสาเข็มหรืออยู่เนี่ยเสาเข็มมันตอกครั้งเดียวแล้วมันเหมือนลงไปได้ลึกมากก็เป็นไปได้ว่าเสาเข็มอาจจะมีการแคร็กหรือหักนะครับเมื่อดำเนินการตอกเสาเข็มจนได้ระดับพายทิพย์หรือค่าลาสเทนโบได้ตามข้อกำหนดแล้วทางวิศวกรก็จะต้องมีการนำค่าลาสเทนโบที่ได้นำไปคำนวณตามสูตรนะครับซึ่งสูตรที่ใช้ก็ได้แก่สูตรไฮเล่ฟอร์มูล่านะครับก็จะรู้ว่าเสาเข็มต้นนั้นรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับหลังจากการตอกเสาเข็มควรจะมีการตรวจสภาพความสมบูรณ์ของเสาเข็มด้วยนะครับว่ามีการหักมีการแตกหรือไม่ถ้าเกิดมีการหักหรือมีการแตกก็ควรจะมีการซ่อมให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำฐานรากหรือทำงานในลำดับถัดไปทั้งนี้ในการทดสอบความสมบูรณ์หรือการรับน้ำหนักของเสาเข็มก็จะมีวิธีการนะครับที่เรียกว่าไซสมิกในการทดสอบความสมบูรณ์
ในการทดสอบความสมบูรณ์ของตัวเสาเข็มนะครับในส่วนของการทดสอบกำลังรับน้ำหนักก็จะมีวิธีการทดสอบแบบ Dynamic Load Test และ Static Load Test นะครับในส่วนของการทดสอบเสาเข็มด้วยวิธีการ Seismic Load Test Dynamic Load Test แล้วก็ Static Load Test หรือองค์ประกอบเรื่องของโป๊ะตอกเสาเข็มโป๊ะที่ทำงานทางน้ำเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับถ้าน้องๆอยากรู้ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ช่างเบนหน่อยนะครับแล้วพี่ช่างเบนก็จะไปเอาความรู้และสาระดีๆแบบนี้มาเล่าสู่ให้น้องๆและเพื่อนๆฟังอีกนะครับสวัสดีครับ